เป็นการโชว์สมรรถนะเครื่องบิน F16 ของค่ายเจนลีเจนนะฮะสเกล1:5ลายสีเป็นของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ใช้เครื่องยนต์คิงเทค26 กิโลอย่าเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็นนะฮะการเรียนแบบมีอันตรายมือ 3D ว่าไงแบ็คไม่ได้ง่ายครับมือนักกิน 3D บอกว่าไม่ง่ายนะครับมือน้องแบ็คเขาทำสมาธินิ้วอุปกรณ์ต้องมั่นใจนะฮะในการที่จะบินผ้าขาดแผนท่านผู้ชมหาอย่าตายนะฮะไม่เป็นไรผมความรู้ของเราบินบังคับวิทยุที่เกียร์